วิธีขอลิงก์ GTA San ขอได้ตลอดได้ทุกตัวเกมทำตามภาพที่ขึ้นให้ตรงหน้าจอทำเสร็จแล้วแคปที่ทำส่งมาในช่องไลน์พร้อม GTA San ที่อยากเล่นนะครับผมจะเอาลิงก์ GTA San ให้ครับขอบคุณครับUh...